เองเนี่ยป่วยเป็นเกาต์นะครับมา3 ปีตั้งแต่ประมาณปี57ซึ่งเริ่มรู้นะครับเพราะว่ามีอาการข้ออักเสบนะครับก็เข้าโรงพยาบาลนะครับข้อเข่าขวาบวมอย่างหนักนะครับก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจนะครับแล้วก็ใช้สลิงดูดออกนะครับแล้วก็ตรวจเลือดนะครับค่าของกรดยูริกนะครับในเลือดอยู่ที่ 10.5 นะครับหลังจากนั้นก็หมอก็รักษานะครับโดยการฉีดยาแก้อักเสบข้อนะครับให้ทานยาแก้อักเสบข้อนะครับหลังหายจากอาการครั้งนั้นแล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับหมอก็แนะนำให้ควบคุมอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่แตงกวานะครับผักทอดยอดนะครับก็งดหมดแต่นะครับเวลาเราใช้งานในการไม่ว่าการเดินหรือการยกของอะไรหนักมีอาการปวดเจ็บที่ข้อเมื่อไหร่เนี่ยนะครับหลังจากนั้นไม่เกินอีก1 วันนะครับเกาต์ก็จะกำเริบก็คือมีอาการข้อเท้านะครับไม่ข้อเท้าซ้ายก็ข้อเท้าขวานะครับบวมในช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับผมเรื่องความเจ็บปวดเนี่ยนะครับเวลาเกาต์อักเสบตามข้อเนี่ยเรียกว่าเรายันไม่ได้นะครับไม่สามารถลุกขึ้นเดินได้ตามปกตินะครับถ้าอาการกำเริบมากๆบวมมากๆเนี่ยนะครับขณะที่ต้องคลานเข้าห้องน้ำเหมือนกับหนามทิ่มหักคาในผิวหนังนะครับแล้วเราลองกดดูตรงจุดนั้นนะครับมันจะมีการเสียวแปบๆนะครับเจ็บแปบแลบเข้าไปในกล้ามเนื้อในเส้นประสาทเลยนะครับแต่ถ้าเป็นตรงข้อเนี่ยถ้าเรายันขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับหนามเป็นร้อยเล่มครับทิ่มอยู่ในข้อผมว่าโดนมีดบาดเนี่ยว่าเจ็บแป๊บแล้วเนี่ยนะครับเจ็บแป๊บแล้วมันหายแต่อันนี้มันคือมันเจ็บอยู่กับเราตลอดเวลาแม้แต่กลางคืนเนี่ยนะครับนอนแทบไม่หลับขยับนิดเดียวก็ปวดต้องนอนนิ่งๆขยับเคลื่อนไม่ได้เลยครับเคลื่อนไม่ได้หลังจากหายไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็พยายามคุมจนตอนหลังพอมาปีที่2นะครับคุณหมอคนเดิมนะครับก็เริ่มให้ยาคุมเกาต์นะครับเป็นยาคุมกรดยูริกในเลือดนะครับแต่ก็ยังมีเป็นนะครับเป็นประเภทเดือน2 เดือนเว้นเป็นครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องคุมอาหารด้วยอะไรด้วยนะครับคุณหมอเองก็บอกว่ามันไม่มีทางรักษานะครับเพราะว่ามันเกิดจากเรื่องของการทานอาหารแล้วร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถขับกรดยูริกออกจากร่างกายได้ปีแรกเนี่ยนะครับผมทานยาคุมเกาต์วันละเม็ดแล้วเนี่ยนะครับเริ่มเป็นเดือนเว้นเดือนเนี่ยนะครับพอมาปีที่3เมื่อปี59นะครับผมเริ่มเป็นทุกเดือนนะครับไปหาหมอเดิมอีกหมอแนะนำง่ายนิดเดียวครับทานยาคุมเกาต์เพิ่มจากวันละ1 เม็ดเป็น2 เม็ดแน่นอนครับเราคงไม่ตายด้วยเกาต์แต่น่าจะตายด้วยไตวายก็เริ่มทานโรยอนออยล์เนี่ยนะครับตั้งแต่ผมเริ่มทานนะครับผมก็ไม่ได้มีอาการเกาต์มาสังเกตตัวเองหลังจากผ่านไปแล้ว1 กระปุกนะครับผมอยากกินแกงหน่อไม้ดองนะครับเพราะว่าที่บ้านแกงหน่อไม้ดองกับไก่ผมก็เลยเสี่ยงทานไป1 จานนะครับก็คิดว่าถ้ามีอาการเนี่ยเช้ามาน่าจะบวมนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยหน่อไม้ดองทั้งกะทินี่ของแสลงนะครับแต่ปรากฏว่าเช้ามามันปกติขอบคุณโรยอนออยล์นะครับผมถือว่ามันเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับสำหรับชีวิตผม